วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำพร้อมกับรีวิว ID สายฟรีสายงบน้อยที่เล่นแต่วันแรกและสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะเล่นหาแนวทางยังไงดีเดี๋ยวคลิปนี้เรามากันแบบละเอียดแนะนำไปทุกอย่างเลยอะไรที่ต้องทำบ้างนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมารีวิว ID เนี่ยที่เล่นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้และตอนนี้ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็มาเล่นค่อนข้างเยอะใช่ไหมทีนี้หลายๆคนก็อยากจะให้ผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่นะครับแบบแนะนำผู้เล่นใหม่ทีว่าวันแรกวันอะไรจะต้องทำอะไรยังไงการเล่นเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆนะคือผมอะไม่ได้อยากจะไปทำแบบ1วัน2วัน3วัน4วันตั้งแต่ต้นนะเพราะว่าเกมเนี้ยผมเล่นมาจนรู้แบบลึกๆแล้วนะครับผมเนี่ยก็จะมาแนะนำข้อมูลที่มันแบบเป็นประโยชน์เลยนะครับว่าวิธีการเล่นยังไงนะครับมันถึงจะเล่นได้สบายสำหรับเกมนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเกมที่ผมเห็นความไม่แตกต่างนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเติมน้อยๆเติมไม่ได้ถึงขั้นสุลต่านเนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันจะไม่ชัดเจนที่แบบว่าจะต้องนำกันไปแบบริ้วๆนะครับไอเกมนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีตรงนี้นี่แหละสำหรับสายฟรีก็หาเพชรได้คือผมเองเนี่ยจะพูดเลยนะครับว่าผมเองก็เติม ID นี้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยมาประมาณอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับก็คือ PVP ไม่แทบไม่ขยับเลยเอาจริงๆถ้าไม่เติมสำหรับในเรื่องการหาเพชรมันจะไม่ได้แตกต่างกับสายเติมมากนักต้องเติมแบบขั้นสุลต่านอันนั้นมันถึงจะมีความเห็นผลตรงที่ว่าไอ้เจ้าตัวเพชรถ้าจะเติมในเกมนี้ราคาค่อนข้างแพงนะครับแพงมากคือได้เปรียบเทียบเงินจริงแทบจะเท่ากันเลยดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่ค่อยเห็นความแตกต่างอะไรมากนักนะครับถ้าจะเอามาเติมในเรื่องเพชรมาใช้สุ่มนู่นสุ่มนี่ใช่ไหมใส่ฟรีใส่เติมน้อยเนี่ยก็เลยจะหาเพชรได้เท่ากันนะครับอย่างตัวผมเองหาได้ใส่ฟรีหาได้ไหมหาได้เหมือนกันอันนี้คือข้อดีเกมนี้จริงๆนะคุณผู้ชม อย่างเช่นเนี่ยวันหนึ่งผมหาเพชรยังไงก็ด่านเหมือนกันนะครับไม่มีสิทธิพิเศษที่ใครจะได้มากกว่ากันด่านมีระยะเวลาการตันที่ตามกำหนดเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับนั่นหมายความว่าต่อให้คุณจะเก่งขนาดไหนถ้าด่านมันยังไม่เปิดมันก็ยังไปต่อไม่ได้นะครับเพชรเนี่ยมันก็จะได้แบบเท่ากันในการหานั่นเองนะคุณผู้ชมและก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับสายฟรีสายงบน้อยเนี่ย ในตรงนี้อาจจะมีการต้องใช้หัวสมองเนี่ยในการคิดนิดนึงคือมันจะมีอยู่2จำพวกที่1ก็คือคนที่เน้นเก็บในส่วนของตัวสกินอะไรแบบนี้กับจำพวกที่2ไม่ได้สนในเรื่องสกินแต่สนในเรื่องความเก่งเนี่ยมันก็จะได้แบบเห็นผลกันตรงนี้นิดนึงตรงที่สายเก็บสกินดาวอาจจะไปไม่ได้ไกลเวลาเอาไปเล่นคอนเทนต์ตัวมันอาจจะแบบว่าเล่นยากนะครับเพราะดาวมันไปไม่ไกลแต่สำหรับคนที่แบบตัวนั้นแม่งเก่งว่ะเก่งจริงๆแล้วก็สุ่มจนดาวลุ้งดาวตันได้เนี่ยพวกนั้นนะครับจะเป็นพวกที่เล่นง่ายแบบไม่ได้สนเรื่องความสวยแต่สนแต่เรื่องความเก่งเนี่ยอย่างตัวผมเองผมพูดตรงๆนะครับว่าผมเป็นคนเล่นเกมแล้วต้องมีแนวทางเกมต้องเล่นรอดถ้าจะเน้นแล้วสวยแล้วเล่นไม่รอดเนี่ยผมทำแนวทางออกไปมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ใช่ไหม ก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องของสกินนะครับที่จะต้องตามเก็บทุกตัวไหนเก่งแต่ไม่จำเป็นกับทีมเนี่ยผมก็ไม่เอาเช่นเดียวกันนะครับอย่างตัวที่เรารู้ว่ามันเป็นเมตาเราอยากเล่นแบบสบายๆนะครับเน้นความเก่งเนี่ยก็ให้แบบดูตามเมตาในอนาคตว่ามันจะมีตัวอะไรที่สามารถแบกได้อย่างช่วงต้นเกมสำหรับสายผู้เล่นงบน้อยเราก็จะไปเน้นปั้น e f r i t หรือ e f r i t นี่แหละคือสรุปแล้วมันเรียกยังไงมันเรียก e f r i t หรือว่ามันเรียกว่า e f r i t คุณผู้ชมหรือมันเรียกได้2แบบนะครับอันนี้ก็ช่วยตอบผมทีณปัจจุบันผมยังนั่งงงอยู่ว่ามันเรียกว่ายังไงกันแน่นะครับสรุปชื่อตัวมันเนี่ยเรียกยังไงนะและในช่วงเบื้องต้นนะครับมันก็พ้นใครไปไม่ได้นอกจากตัว e f r i t เนี่ยที่คุณผู้ชมสายฟรีสายเติมน้อยในผู้เล่นใหม่นะครับก็จะต้องไปเน้นปั้นแล้วถามว่าปั้นดีไหมพี่คือถ้าผมมาเล่นตอนนี้ผมปั้น e f r i t ดีไหมก็บอกได้คำเดิมนะครับว่าปั้นไปเถอะยังไงมันก็ได้ใช้มันแบกทีมหนึ่งได้อยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่รูเล่นมาได้100 กว่าวันแล้วนะครับหรือก็คือประมาณเกือบ4 เดือนแล้วเนี่ย
มันก็ยังเป็นตัวที่ใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับแล้วทีนี้หลายๆคนก็กังวลว่าเนี่ยผมมาเล่นทีหลังแล้วผมไม่จำเป็นต้องเอาอีฟิตแล้วใช่ไหมพี่คือถ้าอยากเก่งทีมหนึ่งอยากสบายทีมหนึ่งก็เอาอีฟิตไปเลยแต่ถ้าผมนะแล้วผมเป็นผู้เล่นใหม่อะถามว่าผมจะเอาอีฟิตไหมผมคงเอาอะผมมองรูปแบบตัวเกมณปัจจุบันตอนเนี้ยมันก็ยังต้องใช้อยู่ที่ประมาณ1ทีมเบื้องต้นสำหรับสายฟรีสายงบน้อยผู้เล่นใหม่ใช่ไหม ทีนี้อีฟริตมันจะเป็นตัวที่เล่นง่ายที่สุดละถึงแม้ว่ามันจะมีตัวตู้อีฟริตกับตู้จริงให้ผมเลือกนะฮะในผู้เล่นใหม่ผมก็คงต้องเลือกตัวอีฟริตก่อนนะครับเพราะว่าในตัวอีฟริตเนี่ยมันเล่นง่ายกว่าและแบกในช่วงต้นได้ค่อนข้างดีในช่วงเลทตอนนี้นะปัจจุบันก็ยังดีอยู่ถ้าเราเลือกจริงมานะครับนั้นหมายความว่ามันจะต้องมีทีมที่สมบูรณ์ให้มันเลยอย่างทีมกระดูกแบบเนี้ย ต้องมีทุกตัวที่ต้องอวยมันด้วยนะครับอย่างตัวพวกการเสกมอนเตอร์ให้มันเก็บได้ดีๆคือถ้าจะบอกว่ามันแบบมันเน้นปั้นดาวตัวจริงตัวเดียวแล้วแบกเลยผมคิดว่ายังไงก็ยังเล่นยากอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับดังนั้นในผู้เล่นใหม่นะครับถ้าเป็นผมคงจะเลือกตัวอีฟริตเนี่ยปั้นจนแบบว่าเป็นตัวแบกแบบดาวลุ้งไปเลยนะครับยังไงน้องก็ยังใช้ได้อีกยาวๆนั่นเองเนาะและก็อีกอย่างหนึ่งอย่างตัวผมเองผมเล่นเป็นสายงบน้อยเนี่ยผมปั้นตัวอีฟริตแบกละทีมหนึ่งใช่ไหมทีมที่2นะครับผมก็ใช้เป็นตัวของตัวจริงนะครับทีนี้ถ้ามันมีทีม3ในอนาคตพี่คือพี่จะมองการยังไงดูความมองการไกลของผมไว้นะว่าผมมองยังไงสมมุติว่าถ้ามันมีทีม3มานะครับทีม1ผมเนี่ยใช้เป็นทีมรูปแบบประมาณนี้อยู่นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะเป็นแนวทางทีม1ผมทีมนี้ไปได้อีกยาวๆไหมไปได้อีกยาวๆนะครับและทีมที่2ผมนะครับทีมของจริงเนี่ยเป็นทีมกระดูกไปได้อีกยาวไหมณปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์นอกเท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นกระดูกกับมืดที่คนจะนิยมเล่นเยอะๆหน่อยนะครับแต่ว่าไอ้พวกมังกรตัวอื่นก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ที่ถ้าแบบเห็นตัวเก่งๆหลักๆที่มันจะมาเป็นทีมมืดนะครับกับทีมกระดูกเนี่ยค่อนข้างเยอะที่เป็นเมตาของมันนะครับนี่เห็นไหมผมก็เล่นเป็นตัวชิงหลงที่ยังคงเป็นตัวแบบแบกๆได้อยู่นะครับบวกกับตัวจริงเข้าไปที่เป็นดาเมจก็ปิดได้1ทีมแล้วสบายใช่ปะส่วนทีมน้ำผมเนี่ยอีฟริตมันเป็นตัวแบกอยู่ถ้าถามว่าเดี๋ยวมันจะไม่สบายเรามองการไกลว่าเดี๋ยวในอนาคตจะมีทีมที่3มาเนี่ยเราจะต้องเลือกตัวไหนอย่างตัวผมข้ามหมดอย่างเงี้ยแล้วผมไปรอตัวไหนล่ะก็รอพวกตัวไอเทมิสนะครับที่มันเป็นตัวนักยิงธาตุมืดซึ่งมันประกอบกับธาตุที่เรามองในอนาคตด้วยว่ามันเป็นตัวธาตุมืดบวกกับธาตุน้ำนะครับก็สามารถที่จะเอาลงมาแทนน้องแฟนลีเล่นให้ทีมเนี้ยสบายได้ยิ่งกว่าเดิมหรือเราจะเอาไปเล่นเป็นทีม3ทีมมืดก็ได้ตัวละครทีมมืดที่ผมมองการไกลมันก็มีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็คืออย่างทีมมืดผมก็ตั้งแบบนี้ไปก่อนเนาะเพราะว่าทีมแสงผมมันเก่งกว่าทีมมืดไงตอนเนี้ยก็เลยแบบต้องตั้งจำใจตั้งนะครับทีนี้เราก็จะมีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะตรงที่ถ้าตัวของอาร์ทิมิสมันเข้ามานะครับเราเอาเมดูซ่าเนี่ยไปยืนกับอาร์ทิมิสเล่นทีม3ในทีมมืดสบายปะสบายนะครับเห็นไหมนี่มันคือการมองยังไงให้เล่นอนาคตได้ยาวไกลนะเนี่ยนะครับเห็นไหมว่าผมเล่นแล้วมันต้องมีแนวทางนะเพชรเราจะต้องสุ่มทุกตัวไหมไม่นะครับตัวเก่งจริงไหมเก่งจริงแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องสุ่มตัวอย่างตัวของซีซ่าเนี่ยมันเก่งไหมเก่งโคตรนะครับเป็นตัวแทงที่เก่งหลายๆคนก็พิมพ์กันไว้ในกลุ่มอะไรแบบนี้คุยกันมันคุ้มไหมมันคุ้มนะสุ่มมาเล่นมันได้มันคุ้มแต่ว่าเราก็ต้องมองทีมเราด้วยว่าทีมเราขาดอะไรหรือเปล่าทีมผมมันยังไม่ได้ขาดอะไรในตอนนี้นะในเรื่องตัวแทงผมมองละมันยังไม่ขาดจำเป็นต้องสุ่มไหมไม่แต่ถามในเรื่องธาตุแต่มันตรงกับธาตุแสงธาตุมืดที่เราหาตัวละครค่อนข้างยากอันนี้คือข้อได้เปรียบนะครับถ้าใครแบบว่าเอาแท้งมาเนี่ยมันคุม2ธาตุที่เก่งเลยก็คือธาตุแสงมืดนะครับไม่ได้ไปลงไฟไม่ได้ไปลงอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ตัวมันดีตรงที่ว่าธาตุมันเป็นธาตุแสงธาตุมืดที่เป็นตัว NN หลักๆของท้ายเกมนั่นเองนะครับดังนั้นมันก็ต้องตัดสินใจเอาแต่โดยผมงบน้อยนะครับแล้วก็แบบดองเพชรทีหนึ่งมันต้องใช้ให้คุ้มค่าเราก็จะเก็บไว้นะครับในอนาคตคือตอนนี้ก็เอาซื้อของจิปาถะทั่วไปใช่ไหมคุณผู้ชมและก็สำหรับผู้เล่นสายฟรีสายงบน้อยหรือผู้เล่นใหม่นะครับที่ควรจะแอคทีฟตั้งแต่ต้นๆเลยนั้นคือในส่วนของการที่เราเนี่ยมาซื้อล่าสมบัติแล้วพยายามเน้นทำในส่วนของกิจกรรมพวกเล่งเวทมนต์อะไรแบบนี้นะครับที่มันเป็นกิจกรรมแบบนี้ให้เราเนี่ยพยายามเล่น
นให้ถึง 2,700 แต้มนะครับแล้วรับไบโคเวอร์สะสมให้ถึง60ไบโคเวอร์แล้วเอามาทำการแลกปีศาจดูเดือดให้ครบทุกตัวหลังจากที่แลกปีศาจดูเดือดให้ครบทุกตัวแล้วนะครับเราควรจะไปแลกเวทมนต์ต่อไหมอันนี้มันก็แล้วแต่ใจถ้ามันมาถึงช่วงที่แบบดีๆของที่เราแบบใช้มันเยอะๆหน่อยอ่ะเราก็สามารถเอามาแลกได้นะครับแล้วจะเป็นพวกออร่าดูดทรงดูดแสงเนี่ยแลกได้เหมือนกันนะครับคือแบบให้มองในเวทมนต์หลักๆเลยที่แบบใช้ได้ทุกทีมทุกมังกรทุกตัวเนี่ยมันก็จะมีออร่าดูดแสงกับออร่าว่องไวนะครับที่เราอะแลกได้แล้วใช้แบบคุ้มค่าแน่นอนนั่นเองนะและในส่วนต่อมาเนี่ยสำหรับส่วนตัวของผมอะผมคงจะไม่แลกไอ้พวกลูกแก้วเวทมนต์ละเพราะว่าในอนาคตยิ่งเล่นไปนานๆคุณผู้ชมจะเข้าใจคำว่าตัวละครใหม่ๆที่เข้ามาสกิลใหม่ๆนั้นมักจะโดดเด่นถ้าเราขาดมันไปอ่ะมันจะเล่นยากนะครับดังนั้นเรามีตัวละครใหม่ๆนั้นเป็นสิ่งที่ดีเรานะครับก็อาจจะมีบางจำพวกอย่างผมเนี่ยที่กะแล้วนะครับช่วงหลังมาเดี๋ยวเล่นกิจกรรมอีเวนต์มันเก็บสะสมไบโคเวอร์แล้วเอามาลงตัว EX ให้มันได้แบบดาวตันสักตัวหนึ่งอย่างตัวอาร์เทมิสอย่างแนวคิดของผมนะทำอาร์เทมิสตัวเดียวนะครับมันจบได้ค่อนข้างทุกอย่างเลยเล่น PVP PVE อาร์เทมิสเล่นได้หมดนะครับเราก็จะต้องดูตัวละครไว้แบบทั้งที่มันยังไม่เข้าให้รู้ลึกว่าตัวละครนั้นน่ะมันเก่งและมันจำเป็นจริงๆพอมาถึงเราสุ่มแล้วเราเอามาเล่นได้เลยทันทีนั่นเองนะคุณผู้ชมเห็นไหมคือต้องมองการไกลๆนะครับสำหรับเกมนี้นี่มันแจกเพชรเยอะไหมก็เยอะอะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะแบบสุ่มมันทุกตัวนะครับเราเน้นเก็บสกิลแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ตัวละครเราอ่ะมันอาจจะดาวไม่แน่นไม่ตันนะครับมันก็ทำให้เล่นยากแต่ก็มีสกินได้ประดับ ID แบบนี้อย่างตัวผมไม่เก็บสักตัวเลยนะครับอันไหนที่จำเป็นจริงๆถึงจะเก็บดูเพชรผมดิล้นจนขนาดนี้แล้วผมยังไม่อยากเก็บเลยเนี่ยมันจะแนะนำก็มี2แนวทางนี่แหละก็คือสำหรับคนที่แบบอยากเก่งก็ไม่ต้องเก็บทุกตัวนะครับเก็บเฉพาะตัวที่จำเป็นกับทีมเราก็ต้องมองไว้ด้วยว่าเนี่ยมันสำคัญไหมถ้าเอามาลงทีมอนาคตทีมเราจะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญเลยนั่นเองเนาะนี่นะครับผมเล่นมา ID นี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่114วันนะครับถ้า120วันก็จะรวมเป็นทั้งหมด4เดือนที่ผมเล่นมาใช่ไหมแล้วในส่วนของพวกการเล่นเนี่ยเอาจริงๆนะตัว EX ทำยากหรือเปล่าอันนี้ผมก็บอกเลยว่าจริงๆตัว EX อะสำหรับสายฟรีสายงบน้อยอะพวกใบพวกนี้มันจะหาได้ค่อนข้างไล่เลี่ยกันนะครับตัวผมเองก็เติมอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทแทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่จะมีประโยชน์ในเรื่อง EXP ที่ได้เยอะกว่าคนอื่นนี่แหละและมันก็จะมีใบที่สามารถตามเก็บได้เหมือนกันนะครับแบบไม่ได้แบบต่างกันนะเพราะใบมันค่อนข้างแพงนะถ้าเราจะซื้อเนาะผมเองก็ไม่เคยซื้อไอ้ใบพวกนี้เลยนะเก็บเอานะครับเราก็สามารถที่จะปั้นตัว EX ให้มันเป็นดาวลุงได้อะค่อนข้างสบายอยู่นะเพราะว่าถ้าเรามี300ใบเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเราได้ฟรีๆละ1ตัวเพราะเราสุ่ม300ครั้งมันจะได้ทั้งหมด60เศษใช่ปะแล้วไอ้ทุกการกด5ครั้งคุณผู้ชมอย่ากดทีละทีนะครับเพราะว่าถ้าเอาการันตีตามตู้ของมันเนี่ยมันกดแบบเป็นชุดมันมีอย่างอันนี้คือการกดแบบปกติทั่วไปใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นการกดอัตราทุกๆ5ครั้งที่จะได้รับชิ้นส่วนเนี่ยมันจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเรากดในส่วนของ5ครั้งเนี่ยมันชัวร์มากกว่านั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็นี่แหละสิ่งที่แบบมันจะมีข้อแตกต่างแล้วอ่านดีๆนี่เองคุณผู้ชมเนี่ยอธิษฐานนะครับก็ได้รับเหมือนกันเห็นไหมผมจะได้แล้วแต่ผมไม่เอานะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรอปั้นอาร์ทิมิสนะครับเก็บแต้มได้เก็บไอ้พวกนี้เอาไว้รอตัวที่เราอยากจะปั้นได้นะครับนี่โคตรดีเกมนี้มันทำได้ทุกอย่างเลยจริงๆว่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคือแบบดีมากนะครับของที่แจกเป็นแบบรายสัปดาห์กิจกรรมมันก็เข้าถมตลอดนะครับมันไม่ได้แบบว่านานๆเข้าทีเนาะอย่างพวกบททดสอบเพลิงอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็มีมาตลอดนะครับแล้วมันก็แบบว่าเป็นกิจกรรมที่ถ้าแรกๆอาจจะต้องดันฝืนๆกันหน่อยนึงนะครับเพราะช่วงหลังๆมาเนี่ยมันก็เหมือนแบบเป็นกิจกรรมรางวัลฟรีต้องพูดแบบนี้มีทั้งเพชรมีทั้งใบกาชาใบตัวเทพใช่ปะหรือจะเป็นไอ้รางประลองที่มีตลอดเหมือนกันนะครับออกปุ๊บมีเข้าใหม่รางวัลท้าทายก็มีนะครับรางวัลอันดับก็มีเช่นเดียวกันเนาะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยนะครับคือของเกมนี้มันแจกค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยสำหรับสายฟรีสายงบน้อยมันไม่ได้มีอะไรมากมันจะมีแค่เรื่องการปั้นตัวละครนี่แหละที่เราจะต้องปั้นยังไงการจัดมิกทีมจัดยังไงนะครับเราก็คอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับพยายามสับเพราะว่ามันจะแบบ
ยืนตรงตำแหน่งในทุกๆเกมมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันต้องมีการสลับบ้างนั่นแหละเนาะก็จะเป็นประมาณนี้คือผมเพชรเยอะนะไม่ใช่ว่าผมขี้เหนียวหรืออะไรเด้อแต่ว่าทีมผมเล่นได้อะผมถามดีว่าผมอะถ้าเอาตัวมาปุ๊บผมจะเอามาทำอะไรได้ถ้าผมเอาตัวมันเก่งมาก็จริงอะแต่ค่าพลังมันไปไกลกันเกินไปอะมันก็ไม่สมดุลอยู่ดีนะครับต่อให้ตัวมันจะเก่งแค่ไหนมันก็แตกเหมือนเดิมนี่แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองให้ดูนะสักรอบหนึ่งนะครับก่อนปิดท้ายคลิปคุณผู้ชมเนี่ยมับนะครับตัวอีฟิตนี่มันยังแบกได้อีกยาวๆเด้อคือผมก็ไม่รู้นะเทียมันน่าจะต้องหล่นลงมาบ้างแหละเพราะตัว EX ตัวใหม่ๆมันเข้าค่อนข้างเยอะใช่ปะคือแบบเก่งๆโกงๆเยอะมากทีเนี้ยตัว EFIT มันก็อาจจะไม่ต้องมีตกมาบ้างนะครับจะไปเปรียบเทียบกับตัว EX อ่ะก็คงยากแต่ถามว่ามันเก่งไหมแน่นอนสำหรับสายฟรีงบน้อยหรือผู้เล่นใหม่มันควรทำนะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นทีมกระดูกของผมนะครับที่ผมเล่นอยู่เนาะหมับดูจริงผมสินี่มันยังไม่ได้มีอาวุธลับเลยนะมันแบบว่าลงหัวทีนึงอะแตกเลยคุณผู้ชมแรงมากนะครับเห็นปะไอจริงเนี่ยผมยังแบกได้ยาวๆอีฟลิตผมก็ยังมีแนวโน้มว่ามันต้องแบกได้ยาวๆเลยเพราะว่าดาเมจมันล้นๆกันอยู่นะตอนนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยทีมหลักเลยนะครับ2ทีมผมอะมันสบายแล้วเหลือแค่แบบอยากให้มาทีม3เพราะว่าผมไม่ได้มีติดปัญหาอะไรนะคุณผู้ชมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แนวทางนะครับเพราะว่ามันก็แบบว่าอยากจะดูกันมานานแล้วใช่ปะคือเวลาผมมาให้ดูแบบเนี้ยมันจะได้ดูกันด้วยว่าเฮ้ยพี่จัดทีมยังไงวะสำหรับพี่เล่นยังไงอะไรแบบเนี้ยก็สามารถดูได้เห็นปะโอเบลอนนี่ผมนี่คือมันยังเป็นตัวที่แบบถึกอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมมันไม่ตายอ่ะคือมันไม่ได้รับมังกรมันก็ไม่ตายนะเห็นไหมมันขาดอะไรอ่ะผมยังไม่เข้าใจนะคือผมไม่ได้แบบไปเน้นอย่างสุลต่านอะไรด้วยที่แบบต้องเอาไปลงลานประลองอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่สิต้องเอาไปลง PVP นะครับที่แบบมีทุกแต่ละของรางวัลมันก็ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นด้วยเนาะดังนั้นก็แบบว่าเล่นเผื่ออนาคตไว้ดีกว่านี่ดูดาบมันลงดิยังโกงเห็นไหมสบายทุกทีมนะครับสำหรับของผมนะเล่นเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม อนุบิสนะครับ1 ดาวแดงเด้ออันนี้คือแบบดาวไม่ตันเล่นได้เพราะว่าอนุบิสนี่เป็นตัวถึกและโหดแบบโหดโคตรเลยนะครับเอาง่ายๆสำหรับผมอนุบิสโหดกว่าเฮเวลนะเพราะมันเป็นตัวแบบคล้ายๆธาตุไล่เลี่ยกันเนาะคือแบบถ้าถาม2ตัวนี้ปั้นดาวตันตัวไหนคุ้มสุดผมมองว่าอนุบิสยังไงก็คุ้มกว่านะครับเพราะอนุบิสนี่คือแบบถึกจริงของนอกเนี่ยเขาให้เป็นตัวถึกแบบถึกไปเลยอะ เห็นไหมมันยังเล่นได้อยู่นะไอ้พวกหอพวกนี้ที่ทำไมพี่แบบดันได้แล้วทำไมพี่ไม่ดันคือผมไม่ได้รีบอะของมันก็แบบว่าล้นๆเหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่ได้รีบก็เล่นแบบปกติทั่วไปเนาะสำหรับเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบผ่อนคลายอะไม่ได้แบบว่าต้องแอคทีฟอะไรขนาดนั้นโอ้โหแข่งเอาเป็นเอาตายอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเห็นปะที่ผมมันยังไปได้สบายเลยอะคุณผู้ชมแล้วดูอโนบิสผมสิ1 แดงนะครับยังยืนได้ขนาดนี้ท่านลุงนะบอกเลยว่าโคตรหนักอะคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่นะครับเห็นไหมก็เนี่ยนะครับผมอยากจะมารีวิวประมาณนี้นี่แหละนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วเมื่อกี้ผมเจอดันบอสเราไม่ใช่นี่คือแบบไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วเหมือนกันเนาะหลายๆคนก็อยากให้มาทำแนวทางให้ผู้เล่นใหม่นะครับก็ยังมีกังวลกันอีกหรอว่าเฮ้ยนี่มันนานมาแล้วอีฟริตมันไม่เก่งแล้วเนี่ย อีฟิลยังเก่งอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่มาเล่นปั้นมันจะคุ้มไหมพี่มาปั้นทีหลังแล้วแบบเนี้ยปั้นเถอะนะครับปั้นเลยไม่ต้องกังวลเลยเพราะตัวที่ผมมองแผนในอนาคตที่แบบจะเก่งเหมือนตัวอีฟิลอ่ะมันก็ยังไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นที่เหลือมันจะเป็นสายเวทที่แบบจะเริ่มเก่งขึ้นใช่ไหมมันจะเป็นพวกตัวสายเวทอะไรแบบนี้ซะส่วนใหญ่แล้วแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าสายเวทเมตามันเริ่มมาครองเนี่ยเราจะต้องมาทำไอจุดเนี้ยเนี่ย ให้ปัญญามันเยอะๆนะครับเพราะเวทมันแตกต่างเลยคือแบบห่างกันเกือบ100%น่ะเห็นไหมผมไปทำกายภาพไว้อย่างเยอะเลยนะครับสายเวทมีนิดนึงเห็นไหมเดี๋ยวเราก็ต้องมาไล่ทำให้ดาเมจเวทมันเพิ่มขึ้นถ้ามันไปถึงเมตานั้นเมื่อไหร่เนาะดังนั้นนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับมารีวิว ID ให้ดูเฉยๆคือแบบพี่ไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะว่าเนี่ยพี่เล่นมากี่วันแล้วอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบมานะครับคลิปนี้พร้อมกับมีข้อมูลเสริมๆให้ไปด้วยนั่นเองเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ